น้ำผึ้ง1 ช้อนชาที่เรากินกันอย่างเงี้ยค่ะต้องใช้แรงงานผึ้งทั้งหมดแบบ10 ตัวตลอดชีวิตในการช่วยกันทำมันถึงจะได้มาเป็นน้ำผึ้ง1 ช้อนชาที่เราเห็นกันก็เป็นคนที่มีความสนใจเรื่องอาหารการกินพอสมควรแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ระหว่างเปลี่ยนงานนะคะก็ไปเรียนกอร์ดองเบลอที่ดุสิตเพราะว่าอยากจะแบบเรียนรู้พื้นฐานสนใจเรื่องขนมเป็นพิเศษก็คือแบบเป็นคนชอบทานขนมเดินทางไปตามที่ต่างๆก็จะไปหาวัตถุดิบอย่างเงี้ยค่ะว่าที่ไหนมีวัตถุดิบอะไรบ้างเขาเพาะปลูกกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือเหมือนพอเป็นเชฟอะค่ะมันต้องได้แรงบันดาลใจได้อินสปิเรชันมาจากวัตถุดิบเพื่อที่เอาไปครีเอทเมนูต่างๆแล้วก็การที่เราเหมือนเข้าใจแหล่งที่มามันก็ทำให้เรานำไปใช้มันในวิธีที่ถูกต้องเหมาะสมมากขึ้นด้วยพอเริ่มศึกษาเรื่องน้ำผึ้งจริงจังแล้วเราพบว่ามันมีเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำผึ้งเยอะมากที่เราไม่เคยรู้มาก่อนแล้วก็จริงๆแล้วมันก็มีความมหัศจรรย์เยอะมากอย่างเช่นน้ำผึ้งอะค่ะเป็น raw food ชนิดเดียวบนโลกใบนี้ที่มันไม่เสียไม่มีวันหมดอายุ1เขามีความเข้มข้นเยอะมากแบคทีเรียโตไม่ได้แบบเซลล์มันแตกแล้วก็มีความเป็นแอซิดิกนิดๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นแบบว่าสภาพที่ไม่เอื้ออำนวยให้เชื้อโรคใดๆมันโตขึ้นมาพอมันเหลวแบบนั้นมันก็เก็บไม่ได้เพราะว่าแป๊บหนึ่งมันก็จะเสียผึ้งมันก็จะทำยังไงล่ะให้น้ำผึ้งมันแห้งมันก็กระพือปีกจนน้ำหรือความชื้นมันระเหยออกไปแล้วจากน้ำหวานเหลวๆกลายมาเป็นน้ำผึ้งหนืดๆมันมีความมหัศจรรย์ตามธรรมชาติอยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะเรายุ้ยก็พบว่าผ่านการศึกษาเรื่องน้ำผึ้งเราได้เรียนรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับธรรมชาติของโลกใบนี้รวมทั้งเรียนรู้เกี่ยวกับการอยู่อาศัยแบบพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเราก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาที่เหลือตลอดทั้งชีวิตเนี่ยศึกษาไปเกี่ยวกับเรื่องน้ำผึ้งเรื่องผลิตภัณฑ์จากรังผึ้งกระบวนการแบบนำมาซึ่งอาหารที่เราทานนะคะซัพพลายเชนของอาหารปัจจุบันนี้มันผิดเพี้ยนไปค่อนข้างมากแล้วยุ้ยมองว่า practice มันไม่ sustainable เรื่องการใช้สารเคมีหรือว่าปุ๋ยยาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยในการเร่งดอกเร่งผลถ้าขึ้นไปตอนภาคเหนือตอนนี้มันจะต่างจากสมัย10 ปี20 ปีที่แล้วมากคือสมัยก่อนมันจะเขียวทุกอย่างเขียวไปหมดเลยเดี๋ยวนี้ก็คือแบบถูกเอามาถางทำเป็นพื้นที่เพาะปลูกแบบ commercial farming แบบเยอะมากตอนนี้คือมันแย่มากทั้งอากาศทั้งน้ำทั้งดินผึ้งเนี่ยคือมันก็จะอยู่ไม่ได้ในที่ที่แบบมีปัญหาทางสิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านี้คือมันจะชัดเจนมากว่าถ้าผึ้งตามธรรมชาติปริมาณลดลงอย่างรวดเร็วมันก็แปลว่าแบบสิ่งแวดล้อมเราไม่เอื้ออำนวยให้เขามีชีวิตอยู่หนึ่งก็คือว่าเราต้องดู positioning ด้วยว่ามันเป็นตลาดที่มัน saturate หรือยังอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ยังลองผิดลองถูกอยู่เลยนะคะ แต่ว่ามันก่อนหน้านี้คือจบวิศวะแต่อยู่ไปทำงาน finance คือทำ sales and trading แล้วก็เป็นผู้จัดการกองทุนมันก็จะมีประสบการณ์จากการทำงานกับคนอื่นมาก่อนอยู่แล้วแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือแบบว่าเราลองแล้วก็ถ้าเราพบว่ามันไม่เวิร์กเราก็เปลี่ยนวิธีที่ร้านเนี้ยคอนเซ็ปต์เราก็คือเราจะพยายามบาลานซ์ทั้งเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องรสชาติด้วยเพราะว่าถ้ามันแบบเฮลตี้จัดๆแล้วมันแบลนด์มันจืดมากมันก็ทานยากนะคะเราก็แบบน้ำผึ้งเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่แบบจริงๆแล้วทานเราก็ดีกว่าทานน้ำตาลแต่ว่าเอามาช่วยแบบปรุงรสให้ขนมให้อาหารให้เครื่องดื่มมันอร่อยขึ้นได้อยากจะขยาย business segment นอกเหนือจากการทำคาเฟ่หรือการทำอาหารแล้วเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปในเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพต่างๆที่เกี่ยวกับน้ำผึ้งหรือว่าเป็นพวกสกินแคร์หรือว่าเป็นพวกการทำลักษณะแบบfarm to table อะไรอย่างเงี้ยคือมีฟาร์มเลี้ยงผึ้งมีเป็น experience อีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกค้าแต่ว่าคือเราเลือกอันที่เราคิดว่ามัน approachable ก่อนทำให้คนรู้จักเราได้เร็วแล้วก็มันเป็นการสร้าง credibility คือมันต้องมีสเต็ปที่เหมือนแบบว่าให้คนอื่นได้แบบว่าเข้ามาลองพิสูจน์ดูด้วยว่าที่เราพูดมันจริงไหมการทำหน้าร้านมันเป็นchannel ที่ดีในการที่เราได้มี communication กับลูกค้าแล้วก็รับ feedback อะไรเอาไปปรับปรุงในเรื่องต่างๆ
ผลตอบรับก็ดีกว่าที่คาดคือไม่คิดว่าจะได้รับความสนใจจากสื่อหรือว่าจากฟู้ดี้โดยทั่วไปมากนักแบบนี้มันก็ใจชื้นเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันเป็นออริจินอลคอนเซปต์ซึ่งมันไม่เคยมีคนทำมาก่อนก็เปิดมาปีกว่าแล้วแต่ว่ายังเป็นเรื่องที่ยังต้องพบว่ายังต้องพูดบ่อยๆแล้วก็ยังต้องพยายามสื่อสารออกไปเยอะๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะผ่านการนำเสนอเมนูของเราเนี่ยแหละแบบไม่ว่าจะเป็นวิชวลที่ลูกค้าเห็นหรือว่าจะเป็นน้ำผึ้งที่แบบยุ้ยใส่ขวดโหลวางไว้ในร้านอะไรอย่างเงี้ยในลักษณะที่มันต่างๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้ากลับไปพูดถึงเรื่องความเป็น entrepreneur ก็คือว่ายุ้ยว่ามันใช้ทักษะทุกอย่างที่เรามีสิ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่าองค์ความรู้ต่างๆน่าจะเป็นเรื่องแบบทัศนคติมากกว่าแบบสกิลเซ็ตที่สำคัญที่สุดของ entrepreneur ก็คือว่าไม่ดูถูกงานกว่ามันจะปั้น business ขึ้นมากับมือได้คือยูต้องทำได้ทุกอย่างตั้งแต่แบบว่าถูพื้นล้างจานปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไปจนถึงแบบว่าแบบคิดเมนูทำขนมถ่ายรูปทำคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างหลายๆอย่างคือยุ้ยก็ไม่เป็นมาก่อนที่จะมาทำร้านแล้วก็มาหัดใหม่หมดเลยแบบเราเพิ่งทำเว็บไซต์ไปเดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเกิดมาไม่เคยเขียนโค้ดอะไรอย่างเงี้ยในสถานการณ์ที่มันโควิดอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ต้องคิดว่าอะไรที่มันแบบควรจะมีหรือจำเป็นแล้วเรามีแคปิตอลมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแคปิตอลในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงแค่เงินนะมันคือมือแล้วก็สมองของเราเนี่ยแหละคือที่แบบเราเอามันมาใช้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันต้องเริ่มจาก attitude ที่ว่าเราไม่เกี่ยงอะว่าอันนี้เราไม่ชอบทำหรือว่าอันนี้แบบเราไม่รู้อะไรแบบเนี้ยเราไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนี่เราไม่รู้เราก็เรียนได้คือแพชชั่นมันเป็นสิ่งที่แบบพายุ้ยไปเจอกับน้ำผึ้งที่ดีพายุ้ยไปเจอกับซัพพลายเออร์ที่ดีหลายๆท่านทำให้ได้มีลูกค้าด้วยเพราะว่าลูกค้าก็จะสัมผัสได้ถึงแพชชั่นของเราแพชชั่นอย่างเดียวมันไม่พอที่จะทำธุรกิจอย่างยั่งยืนได้สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการเห็นความสำคัญนะคะของสิ่งที่เราทำอยู่ช่วงโควิดที่ผ่านมานี่เป็นบททดสอบที่แบบว่าชัดเจนมากเลยก็คือว่าแพชชั่นมันมาอย่างเดียวแล้วพอถึงเวลาที่เราต้องปิดร้านอะแล้วมันไม่มีอะไรให้เราทำต่อแล้วอะมันก็ง่ายมากที่เราจะแบบเลิกไปเลยหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าเราถอยกลับมาแล้วมองว่าประโยชน์ของสิ่งที่เราทำอยู่มันคืออะไรอะมันก็จะทำให้มองเห็นว่าโอเคถ้าอย่างนั้นแม้กระทั่งว่าหน้าร้านเราเปิดไม่ได้อะเราทำอะไรต่อไปกับธุรกิจนี้ได้เราลองขายน้ำผึ้งออนไลน์หรือว่าเราทำเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราทำคอนเทนต์ที่ให้ความรู้คนเกี่ยวกับน้ำผึ้งอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะยังทำธุรกิจนี้ต่อไปได้เรายังกลับไปเป็นผู้จัดการกองทุนได้หรืออะไรรายได้มันก็ดีนะเราก็ค่อนข้างมั่นคงแต่ว่าอุตส่าห์ไปดูงานศึกษาเรื่องต่างๆเหล่านี้มานะแบบเมืองนอกเขาทำกันแต่ว่าประเทศไทยมันยังไม่ได้ทำเลยอย่างเงี้ยแล้วถ้ายุ้ยแบบว่ายอมแพ้ไปตั้งแต่ตอนนั้นอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เกิดมีขึ้นภาพที่มองสำหรับฮันนี่ฟูในอีก5 ปี10 ปีข้างหน้าก็คืออยากให้มีแฟลกชิพสโตร์ในประเทศอื่นๆด้วยนอกเหนือจากประเทศไทยเพราะว่ายุ้ยวางคอนเซ็ปต์ตั้งแต่แรกให้มันเป็น global brand แล้วก็น้ำผึ้งมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่มันแอพพลายได้กับทุกประเทศคือยุ้ยพบว่ามันมีน้ำผึ้งอยู่ในทุกวัฒนธรรมเลยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคนไทยชอบน้ำผึ้งคนประเทศอื่นก็น่าจะชอบน้ำผึ้งได้นะ